พายุมาหนูก็นั่งกินข้าวอยู่นั่งรอกินข้าวจนแบบว่าจะออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ไงก็เลยพอสักพักนึงได้ยินแต่เสียงระเบิดเดี๋ยวฝั่งนู้นแหละแล้วก็เสาไฟก็หล่นลงมาเลยตอนนั้นมีลมแรงอะไรไหมคะพายุค่ะพายุมาปุ๊บก็พอมาถึงนี่ปุ๊บก็ระเบิดนู่นก็ไอ้นี่ก็พังลงมาเลยเสาไฟก็หล่นลงมาก็วิ่งกันเลยเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญข่าวเด่นข่าวดังอย่าลืมกด Subscribe ช่องมติชนทีวีครับ